นกที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นนกธรรมชาติแล้วมาที่แคมป์ที่เรานอนพักกันเมื่อคืนเชื่องมากเลยน่ารักมากนกที่นี่ เป็นนกหน้าหวานนะตัวนี้ หวานตาใสสีสวยมากเลยนะคะน่ารักไหมคะนกที่นี่เชื่องมากนะคะเป็นนกที่อยู่ตามธรรมชาตินะตอนนี้ตอนเช้าเรากินอาหารเช้ากันแล้วมันก็มาที่รถเราเห็นไหมพอให้ขนมปังเขาก็มาเกาะมือเองเลยอะน่ารักมากเลยดูสิสีสวยมากด้วยนกธรรมชาติเยอะมากมันมาเป็นฝูงเลยนะครับ เตรียมชุดมาทุกฤดูกาล โอ้ดังกรอบ ชุดนี้เหมาะมากกับนกสีแดง เหมาะไหม เหมาะมาก นี่กลุ่มเมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ล้างหน้า เฮ้ย โอ้ นี่นกโรเซลล่านะคะ แถวยาลาเวลเล่นะคะ เรามาแคมป์กันที่นี่ค่ะแล้วนกเขาก็มาจากธรรมชาติแล้วก็มาอยู่ที่ใกล้ๆรถเราแล้วอยู่ๆเขาก็บินขึ้นมาเกาะแขนน่ารักมากเลยอ่ะดูสิเชื่องมากเลยนี่มาคู่เลยนะคะคราวนี้ กินกันคนละมือน่ารักสุดๆเลยอ่ะ มันชอบกินอะไร มันชอบกินขนมเหมือนแป้งเค้กอะไรอย่างเงี้ยชอบที่สุดลองมาก็ขนมปังแต่เป็นไฟล์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่แป้งเค้กที่ชอบสุดเลยดูสิเนี่ยอันเนี้ยเป็นแป้งเค้กน่ารักมากเลยอ่ะอยากเอากลับบ้านเลยอ่ะดูสิเป็นนกธรรมชาติของที่นี่นะคะแต่เขาน่ารักมากเลยดูสิไม่กลัวคนด้วยคนที่นี่คงไม่ทำร้ายเขาเนาะเขาเลยแบบไม่กลัวคนดีจัง เดินหาดอัลโทน่ามีคนเลี้ยงอ่ะให้มันเกาะบ่าแล้วก็เดินเล่น เกาะขาเมย์น่ารักอ่ะหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว ยังไม่หมดแต่เราจะอดกันนะดิ ให้นกหมด เพราะนกหมดแล้วเราจะอดกันนะดิ